แค่ได้ยินเสียงชาลุงกายก็หิวแล้วครับวันนี้เรามาผัดข้าวปลาทูบ้านๆของน้อยแต่กลิ่นแรงเริ่มจากเจียวกระเทียมให้หอมใส่ปลาทูลงไปคลุกพอหอมๆแล้วใส่ข้าวเย็นลงก็ผัดต่อเลยน้ำปลาอย่าเยอะนะเดี๋ยวหมาแถวบ้านมาขอแบ่งอีก หอมสุดใจเลยครับจานนี้ง่ายแต่โคตรอร่อยอย่าลืมกดติดตามลุงกายแล้วไปทำกินกันนะครับ